อีกแล้วพี่น้องเอ้ยบางเนี่ยโอ้ทั้งลมทั้งฝนเลยอ่ะแรงมากเลยอ่ะดูดิโอ้พายุเข้าอีกแล้วอ่ะดูดิแรงมากต้นไม้มันจะล้มไหมน่ะโอ้ทั้งลมทั้งฝนเลยทางนี้นะดูดิแรงมากเลยโอ้สุดยอดเลยอ่ะดูตอนแรกแดดเปรี้ยงเลยนะโชคดีไปวันนี้เป็นวันหยุดถ้าเป็นวันออกขายของนะเรียบร้อยลมแรงมากลมพายุน่าจะเข้าอีกแล้วเนี่ยแต่ก็บวกกับหน้าฝนด้วยเนาะดูดิอันนี้ลูกหมากโดนน้ำฝนนี่สดชื่นเลยอะ